ฮัลโหลเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวสดาจะมาแนะนำร้านเบียร์หิมะเลยแล้วกันเนาะตอนนี้นั่งอยู่เบียร์หิมะคือร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แบบว่าของแบบพวกอาหารทะเลซีฟู้ดเยอะมากๆเลยแนะนำว่าให้สั่งเพราะว่าสดมากๆเลยดูเลยมีแบบว่าแบบปูปลากุ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยแต่ว่าวันนี้สดาจะมาแนะนำเมนูนี้เลยที่แบบว่าเป็นแบบตัวเด็ดเลยตัวนี้คือกุ้งทอดใบเล็บคุดนะคะถ้าใครเคยดูโคคุณต่อยแนะนำเมนูนี้ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเป็นกุ้งแล้วก็มาทอดกับมีใบน่าจะเป็นใบเล็บคุดนั่นแหละเดี๋ยวจะลองมาชิมเลยนี่น้ำจิ้มเขานะขอบอกว่าอร่อยมากแบบกุ้งมันจะแบบว่าหวานแล้วกัดไปมันจะกรอบแบบกรอบไม่แข็งนะคะกรอบแบบว่ากรอบเคี้ยวได้ขอบอกว่าน้ำจิ้มมันแบบน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มไก่ที่แบบไม่เหมือนแบบเอาเป็นถั่วมาเทอ่ะเหมือนของปรุงอ่ะมันจะเผ็ดและเข้มข้นมากๆเลยเลิศจริงๆโอเคต่อมาเมนูอีกเมนูนึงที่แนะนำก็คือหมูโคอันนี้คือหมูโคนะคะจะเหมือนกับร้านปัญญาซีฟู้ดที่สดาเคยแนะนำไปเป็นหมูสามชั้นเอามาทอดมันจะมีรสชาติแบบว่าเค็มๆหวานๆอร่อยแนะนำว่าเมนูนี้โอเคต่อมาอันนี้เป็นแกงคั่วกระดูกหมูหรือว่าแกงเผ็ดร้านเนี้ยเขาจะขายอาหารใต้ด้วยแนะนำว่าใครชอบอาหารใต้ต้องสั่งเดี๋ยวจะชิมแกงคั่วกระดูกหมูจะมีกลิ่นเครื่องแบบว่าเครื่องของเขาอ่ะแบบเครื่องแกงเครื่องพริกอะไรของเขาอ่ะกลิ่นใต้อ่ะรสชาติใช้ได้ค่ะเผ็ดเหมือนกันนะต่อมาอีกหนึ่งอย่างอันนี้เป็นปูอบวุ้นเส้นนะคะเวลาจะชิมวุ้นเส้นให้ดูแล้วกันว่าปูต้องแกะจริงจังชิมวุ้นเส้นว่ารสชาติเป็นไงวุ้นเส้นก็โอเคนะคะมีรสชาติแต่ว่าไม่ได้แบบจืดชืดอะไรอย่างเงี้ยมีรสชาติอ่ะแต่ชอบเมนูนี้มากเลยอ่ะมันอร่อยอ่ะกุ้งทอดใบเล็บคุดแนะนำว่าต้องสั่งเลยโอเควันนี้มารีวิวแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปทานต่อแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเพิ่งแถวนี้ร้านเบียร์หิมะอยู่แถวไหนวัดเสมียนเหรออยู่แถววัดเสมียนนารีค่ะหาไม่ยากอยู่ติดถนนเลยโอเคไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย